รู้กันไหมตลาดอ่างศิลา2ตลาดอยู่ใกล้กันตลาดไหนมันถูกกว่ากันระหว่างตลาดประมงพื้นบ้านกับตลาดท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลา2ตลาดนี้อยู่ห่างกันแค่600เมตรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันค่ะมีทุกอย่างให้เลือกสรรหมึกเทียบปูถาดละ200เป็นปูเนื้อบวกปูไข่ปูที่นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ380 2โล500สดอ้าปากโลละ160 บาทหมึกช็อตก็มีตลาดนี้ตัวละ120 บาทคนมีปลากระพงทำด้วยโลละ100ว้าวตลาดอ่างศิลาเป็นตลาดหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะแค่ประมาณ75 กิโลก็ถึงแล้วสวัสดีชาวฟินนาดีวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะราคาของเป็นยังไงถูกไหมของทะเลที่นี่เยอะแค่ไหนนะคะแล้วก็นอกจากตรงนี้นะคะก็ยังมีตรงนู้นด้วยตรงนู้นจะเป็นตลาดตรงสะพานปลานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าราคา2ตลาดเนี่ยอันไหนมันน่าซื้อกว่ากันนะไปกันเลยค่ะตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาแต่ก่อนนะมาบ่อยมากเวลามาเที่ยวบางแสนนะก็จะมาแวะซื้อของตลาดนี้ดูว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่ได้มานานแล้วปูที่นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ380นี่ปูใหญ่ๆ680นะคะหรือว่าย่อมลงมาหน่อยก็ราคาไล่ลงมานะถ้าอยากกินปูสดๆเป็นๆต้องที่นี่นะคะดีไรนะครับโอ้ตัวใหญ่แน่นๆใช่ไหมขอจับหน่อยครับได้แน่นๆนะไว้เลยสวย3 ตัวโลจ้ะ3 ตัวโล650นะคะโลละมีให้เลือกเยอะแยะหลายร้านมากเลยค่ะปูม้าเป็นคือแบบปูสดๆเยอะมากแล้วก็พวกสำหรับปูม้าแก่นะคะกล่องละ350เนื้อเลยนะ250ก็มีปูถาดละ200มีตัวประมาณเล็กๆ 4-5 ตัวนะ260 200ตอนนี้ปูถูกมากเลยร้านนี้มีปูทะเลโลละ480น้องเป็นเลยจัมโบ้500นะคะถ้าปูไข่850ปูไข่นะปูทะเลที่นี่ก็มีหลายร้านนะคะราคาก็อยู่ประมาณนี้ลองดูกันดูก่อนได้นะคะไซส์ไหนถามได้ปูเป็นปูตายมีหมดเลยมีทุกไซส์เลยนะคะเยอะมากปลาหมึกกระดอง28นะหนวดหมึก300นี่หมึกสายนะคะ220หมึกกล้วยนะคะ180ก็มีหมึกกระตอยโป๊ะหมึกสายสด180ปลาหมึกมีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดหลากหลายราคานะกี่ลายนะพี่เดินร้านอลังการของร้านกลางมีทุกอย่างให้เลือกสรรหมึกเทียบหมึกช็อตก็มีตลาดนี้ตัวละ120 บาทน้องว่ายน้ำดื๋ยๆโลละ160กุ้งสดตัวใหญ่ๆนะโลละ300แต่ว่าแม่ค้าน่าจะหยิบให้นะ240ไซส์นี้นะคะถ้าเป็นกุ้งตายนะคะก็ราคาก็จะถูกกว่ากุ้งเป็นนะ2โล500น้องขอดูสักตัวไซส์นี้นะคะ2โล500มาซื้อไปนึ่งเผาได้กุ้งต่างๆแต่ละร้านราคาใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าก็แนะนำให้เดินดูทุกร้านให้ทั่วท่านที่นิยมทานกุ้งแชบวยนะคะจะเริ่มต้นกิโลละ400 บาท800 บาทตัวใหญ่ๆจุกๆแบบนี้โอ้โหกุ้งแชบวยนะคะหากินยากนะตัวใหญ่ๆอย่างนี้ตลาดนี้มีนะคะแล้วก็กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆอยู่ที่กิโลละ 1,000 บาทนะคะ
น้องตัวเบลเลอร์เลยทุกคนโอ้แชบวยตัวเล็กก็มีโลละ300นะคะ700 500ก็มีหอยแมงคู่3โล100นะแมงคู่4โล100ก็มีนะคะหอยแครงบ้าน180สดๆเป็นสดอ้าปากแต่ว่าล้างโคลนเหนื่อยหน่อยนะทุกคนโลละ160 บาทโลหนึ่งค่ะยังไม่ลวกแล้วกันพอแถวๆนี้ได้ไหมตัวเองปลากระพงตัวละ130 140ก็มีนะคะพงสดๆตัวใหญ่ๆนะคะตัวละ200นี่ไซส์โลนะแหกเหงือกให้ดูเลยว่าเหงือกแดงๆอยู่เลยปลากระพงเริ่มต้น200 บาทนะคะนี่มีปลาอินทรีหลายร้านนะคะมาดูความสดแต่ละร้านกันเองนะอยู่ที่280 300ปลาเก๋าก็อยู่ที่29 28 300แล้วแต่ร้านสดๆนะคะร้านนี้ปลาเก๋าทะเลธรรมชาติอินทรีก็260 280นี่มันเป็นปลากระพงยักษ์7โลโลละ280ใหญ่มากจาระเม็ดดำโลละ200ปลาตาเดียว200นะคะปลาทรายแดง140กระพงแดง240นะคะแมงกะพรุนจืดหอยนางรมมีฟรีเครื่องนะคะประมาณชุดละ100 บาทหอยหวาน170นะคะกั้งแก้วประมาณ11ตัว80 บาทนะคะพวกกั้งต่างๆก็มีขายหลายร้านราคาพอๆกันถาดละ80มีกั้งไข่สดด้วยโลละ240นี่มันเป็นไข่มันเหรอคะอ๋อนี่เป็นไข่ไม่ใช่มันเหรอเนี่ยหน้าตาเหมือนมันมาเลยนะปูแกะเนื้อขาวๆนะคะถุงละ520ยำแซลมอน101กุ้งดองซีอิ๊ว100 บาทเท่านั้นถ้าเป็นปูอย่างนี้140 บาทนะคะปูม้าดองอันนี้มันเป็นไข่จริงๆไหมคะไข่แท้ไม่ใช่ไข่เค็มนะทุกคน140เองอะนอกจากของสดนะคะก็ยังมีพวกของแห้งต่างๆนะก็ดูราคากันเนาะปลาทูหวานแดดเดียวครึ่งโล120 10เยอะมากปลาจวดกองละ100นะคะนอกจากของสดนะคะก็ยังมีร้านผักให้ซื้อของไปทำน้ำจิ้มต่างๆก็มีนะตลาดนี้นะคะของสดของทะเลหลากหลายจริงใครจะซื้อไปกินริมทะเลนะแวะมาที่นี่จุกๆเลยตลาดนี้เราก็เดินมาพอสมควรแล้วค่ะเดี๋ยวเราย้ายไปดูตลาดตรงท่าเรือกันเทียบเรือประมงอ่างศิลาตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันราคาของเป็นยังไงเทียบกับตลาดพื้นบ้านนะหลังตลาดนี้นะคะมีที่จอดรถกว้างๆนะราคาปูนะคะจัมโบ้อยู่ที่58ปูเนื้อปูไข่ตัวย่อมหน่อยก็360ตรงนี้ก็มีปูม้าทั้งเป็นแล้วก็ทั้งปูม้าตายนะคะคล้ายๆตลาดโน้นนะโอ้ปู290ก็มีทุกคนแต่ว่าตัวไม่โตเท่าไหร่นะคะ360 38ตัวใหญ่ๆเลยนะโอ้ถ้าไม่แน่นเอามาคืนได้ด้วยนะร้านนี้ร้านฟิลปูดาวนะคะประมาณ220ไซส์29นะอยู่ในถาดถูกกว่าด้วยปูไข่โลละ450อุ๊ยแต่ว่าน้องตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ6ตัวโลนะแล้วก็ถ้า300เนี่ยเป็นปูเนื้อบวกปูไข่5ตัวโลนะคะโอ้
350ก็มีปูเนื้อบวกปูไข่ ถือว่าก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ แต่ไม่รู้ว่าแน่นแค่ไหนนะ ต้องมาลอง ก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก ปูเนื้อปูไข่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ กุ้งนก180นะคะ นี่2 โล 500 หัวอย่างนี้จริงไหมไม่รู้ต้องลองมาดูนะคะ ลองมาซื้อกันดูนะคะ2 โล 500เท่านั้นร้านนี้ย่างฟรีด้วยนะคะ28กุ้งหัวมัน26ก็มี26ก็จะไซส์ย่อมหน่อยนะถ้าตายก็220ก็มีนะจ๊ะราคาก็ใกล้เคียงกับตลาดประมงพื้นบ้านนะคะก็สะดวกจะมาตรงไหนก็ได้ หรือจะเดินทั้ง2ตลาดเลยแล้วค่อยเลือกซื้อก็ได้เริ่มเพิ่มความสับสนให้ตัวเองมากตอนนี้กุ้งน็อกจะอยู่180นะคะกุ้งเป็น2 โล 500หัวอย่างนี้ทุกตัวเลยเหรอจริงไหมมีหัวแก้วหัวมันปนกันนะคะปูมัดตัวใหญ่ๆแบบน็อกนะคะจะอยู่ที่320สำหรับปูมีหลายราคาหลายไซส์เลือกดูเอามีปลาอินทรีด้วย250อุ้ยถูกกว่าตลาดโนนิดนึงนะแอบงัดเหงือกดูซะหน่อยเวลาจะดูปลาต้องงัดเหงือกดูนะคะทุกคนอย่างเช่นนี่ปลากระพงเหงือกแดงๆเลยตัวละ220หอยหวาน150ก็มีนะทุกคนกุ้งลายเสือ260 300กุ้ง28 26ร้านนี้มีก้างไข่ปนเนื้อที่ราคาถาดละ60 บาทด้วยทุกคนถาดหนึ่งไม่ถึงกิโลนะคะประมาณครึ่งโลมีปลากระบอกสดๆด้วยโลละ140นะส่วนกุ้งต่างๆก็เริ่มต้นที่240ก็มีแล้วก็หอยหวาน150นะแอบคิดว่าน่าจะถูกกว่าตลาดนู้นหรือเปล่านิดนึงนะนี่สำหรับหมึกกระตอยไซส์เล็กนะคะอยู่ที่180-200หมึกไข่ทุกตัวโลละ35-30หมึกกระดอง300นะคะทุกคนมีปลากระพงทำด้วยโลละ100สดไหมสดไหมเหงือกแดงใช้ได้มีครึ่งโล400นะคะ400ถ้าเป็นเนื้อปูม้านะเขาบอกว่าไม่มีแกนด้วยนะทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นก้อนปูอีกครึ่งโล800หอยตลับ3 โล100นะคะหอยแครงอยู่ที่200หอยแมงภู่3 โล100นะหอยแครง160มันเป็นหอยแครงแท้ปะนี่มันหอยแครงยักษ์หรือเปล่าตัวใหญ่มากโลละ300นะปูม้าแกะจากครึ่งโล250ถ้า1 โล350แซลมอนกล่องละ150นะคะตลาดนี้เปิดทุกวันนะคะ7 โมงถึง1 ทุ่มนะคะมาซื้อมาหาของสดกินได้ราคาพอๆกับตรงตลาดพื้นบ้านเมื่อกี้นะมีบริการย่างฟรีนะคะถุงเบลเลอร์เลย300 บาทเท่านั้นดีมากเลยนะสะดวกมากเลือกกันได้หรือยังคะว่าตลาดไหนน่าไปกว่ากันเพื่อนๆชอบไปตลาดไหนก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะข้อดีของตลาดประมงพื้นบ้านก็คือมีของให้เลือกหลากหลายนะคะตลาดกว้างมากๆเลยส่วนตลาดท่าเทียบเรือประมงนะคะจะดีตรงที่มีบริการปิ้งย่างฟรีนึ่งฟรีนะคะหรือจะไปเดินทั้ง2ตลาดเลยก็ได้ค่ะจะได้สับสนงงงวยแบบโบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะถ้า
คลิปหน้าจะไปไหนกันต่ออย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะแล้วพบกันค่ะ